ประตูบ้านหลังเล็กๆของลุงสมได้เปิดผางออกอย่างร้อนรนเมื่อมีเสียงไอแดงหมาของแกมันได้เห่าคลุ้มอยู่ที่หน้าประตูรั้วหน้าบ้านพร้อมกับเสียงเรียกของใครบางคนที่คุ้นหูดังขึ้นทีๆหลายครั้งใครวะมาเรียกคำแบบนี้นะใครนะลุงสมชายวัย50กว่าตะโกนถามไปท่ามกลางความมืดของราตรีที่เพิ่งย่างกลายมาถึงพี่สมข้าเองบุญแถมนะอ้าวบุญแถมหรือกลับมาสิส่วนเองนะไอแดงกูหยุดเห่าสักทีนี่เองจำพอบุญแถมไม่ได้หรือไอหมาตัวนี้นะตั้งแต่จับทำหมันนี่สติสตังของมันก็เพี้ยนไปสมดลุงสมพูดพลางก็เดินไปที่ปากประตูรั้วพลางรากข้อมือของบุญแถมให้เข้ามาอย่างคุ้นเคยก็เหมือนกันทุกๆบ้านแถบนี้ซึ่งก็คือหมู่บ้านห้วยตาภาพที่ตั้งอยู่ติดเชิงเขาใหญ่ที่ใครๆก็เรียกเขานี้ว่าเขาท่าโป่งหรือว่าเขาท่าโป่งแดงซึ่งตั้งอยู่แถบจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างนั่นเองลุงสมแกอยู่กับเมียวัยเดียวกันก็คือป้าบัวแกไม่มีลูกมีเพียงไอแดงหมาแก่อายุตอนนี้ก็หลายปีที่อยู่กับแกมาตั้งแต่ยังเป็นลูกหมาวันแรกมันเป็นหมาตัวเมียแต่ก็โดนจับทำหมันมาหลายปีแล้วตอนที่ทางอำเภอเขารณรงค์เรื่องทำหมันสุนัขแล้วก็ส่งหน่วยสาธารณสุขเคลื่อนที่เข้ามาทุกตำบลทุกหมู่บ้านเพื่อที่จะทำหมันสัตว์และก็นับแต่วันนั้นวันที่โดนทำหมันไอ้แดงก็เปลี่ยนไปมันกลายเป็นหมาที่ติงตองแล้วก็ซึมเวลาเรียกก็นั่งเฉยแล้วก็ไม่ค่อยที่จะสนใจอะไรทั้งสิ้นมันก็เป็นซะอย่างนั้นมีอะไรหรือพ่อบุญแถมดูท่าทางร้อนรนพิกลนะเอามานั่งดูดกัญชาสักบ้องก่อนนะจะได้สบายอกสบายใจลุงสมพูดแล้วก็กุลีกุจอยกเขียงหั่นกัญชาแล้วก็มีดเล่มเล็กสำหรับการนี้โดยเฉพาะบ้องกัญชาของลุงสมนั้นแกทำไว้อย่างสวยงามและก็สะอาดสะอ้านส่วนตัวบ้องทำมาจากลำไผ่ที่แตกลายออกสีดำๆเหมือนกับไม้มะเกลือและพวยที่ยื่นออกมาก็สลักสลาสวยงามเป็นรูปงวงช้างอย่างวิจิตรบรรจงและเมื่อเสร็จสมจากกัญชาป้าบัวก็ยกขนมบัวลอยออกมาจากในครัวขนมร้อนๆควันขึ้นฉุยเพิ่งเสร็จใหม่แล้วก็เป็นลาบปากของบุญแถมจริงๆที่มาถึงเจ้าบ้านก็ต้อนรับซะจนตาลายขอบใจป้าบัวจริงๆลุงสมด้วยนะต้อนรับซะเป็นอย่างดีจนฉันเกือบลืมเรื่องสำคัญไปเลยนั่นสิเอ็งมีอะไรวะบุญแถมเมื่อกี้น่ะมาหน้าตาตื่นมาเชียวข้าก็ลืมถามก็ไอเสือขาเป๋น่ะสิลุงไอเสือขาเป๋ตัวเดิมน่ะที่ลุงยิงพิการนั่นแหละมันเข้ามาอีกแล้วนะรอบนี้น่ะข้าลุงโกลงไปสดร้อนลุงน่ะไม่ได้ยินเสียงคนเอตโรบ้างดอกหรือไม่ได้ยินเสียงเลยก็บ้านข้าน่ะมันอยู่ท้ายบ้านตาโกลงน่ะอยู่หัวบ้านห่างกันเป็นกิโลจะได้ยินได้ยังไงวะมันขับไปเมื่อกี้นะหรือใช่ลุงไม่เกินชั่วโมงก็มีผู้ใหญ่ดำนี่แหละให้ฉันมาตามลุงไปปรึกษากันที่ศาลากลางหมู่บ้านนะว่าจะออกตามมันหรือว่าจะเอายังไงทุกอย่างนะแกบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับลุงนั่นแหละเพราะว่าลุงน่ะเป็นพรานมือเอกพรานมือหนึ่งของที่นี่นะแล้วฉันน่ะก็ลืมมัวแต่อัดกัญชาอยู่ถ้างั้นน่ะเองก็กินบัวลอยให้หมดซะก่อนนะแล้วก็ค่อยไปกันและที่ศาลากลางบ้านผู้ใหญ่ดำก็นั่งรออยู่พร้อมด้วยลูกบ้านหลายคนพวกเขาส่งเสียงพึมพำออกมาเมื่อเห็นลุงสมกับบุญแถมโผล่มาไกลๆมาแล้วเดี๋ยวก็รู้เรื่องพวกเราว่าจะเอายังไงไอ้ฉิมเองน่ะไปยกไผ่เล่ามาเร็วจะได้คุยกันคล่องคอหน่อยผู้ใหญ่ดำสั่งลูกบ้านคนสนิทมาพี่สมทำไมมาช้านักล่ะช้าจริงๆอย่าบุญแถมนี่พอดีนะลุงแกน่ะเพิ่งออกจากป่าแกไปดักแล้วมานะผู้ใหญ่ฉันก็เลยรออยู่นี่แหละบุญแถมโกหกเอาดื้ออย่างนั้นดอกหรือไม่เป็นไรดอกก็คืออย่างนี้นะพี่สมนะ
ผู้ใหญ่ดำเริ่ม แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง เหมือนกับที่บุญแถมได้บอกแกไปก่อนหน้าแล้วก็เอาอย่างนี้สิผู้ใหญ่ลุงสมพูดพรุ่งนี้เช้าพวกเราก็ออกตามเราออกไปตอนนี้น่ะไม่เกิดประโยชน์มันมืดแล้ว แล้วก็ไอ้โกรงก็คงเสร็จมันตั้งแต่มันคาบแล้วล่ะเราออกตามพรุ่งนี้ผู้ใหญ่น่ะไปกับฉันด้วยนะแล้วก็มีใครจะไปด้วยอีกไหมลุงสมหันไปสบตาหลายคนที่นั่งรายล้อมกันอยู่ข้าต้องการอีกสัก2 คนแค่นั้นรวมแล้วก็4 คนถ้ามากคนก็มากความฉันไปด้วยนะฉันไปด้วยบุญแถมพูดอ๋อเองนะพอได้อยู่เองไปได้แล้วอีกคนล่ะแกหันไปถามก็ถ้าไม่มีใครไปฉันไปเองก็ได้นะลุงสมมีเสียงจากด้านนอกและร่างหนึ่งก็เข้าเดินดุ่มๆตรงเข้ามายังศาลาอ้าวไอ้เชิดนี่เองกลับมาแล้วหรือเป็นไงบ้างล่ะบางกอกนะแม่เองน่ะไปซะเป็นเดือนเชียวนะโว้ยเชิดหัวเราะเขาเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพสดๆร้อนๆล้อไปธุระบางอย่างบ้านเพื่อนที่อยู่แถวปทุมธานีแล้วก็เพิ่งมาถึงทันทีที่ได้ยินเสียงปรึกษากันนั่นแหละก็ถ้าอย่างนั้นก็ได้ครบละมีข้าผู้ใหญ่บุญแถมแล้วก็พรานเชิดลุงสมพูดอย่างสบายใจพลางยกเหล้าขึ้นซดเบาๆอย่างสุขุมทั้งหมดคุยกันจนได้เวลาต่างคนต่างก็ลากลับแล้วก็นัดเจอกันที่ศาลากลางบ้านตอนรุ่งเช้าอากาศในเดือนเมษายนร้อนแรงระอุตั้งแต่เช้าคน4 คนกำลังออกเดินทางเลาะเข้าริมป่าตรงเข้าภูเขาที่เรียกกันว่าท่าโป่งแดงเพราะว่ามีโป่งธรรมชาติเป็นโป่งใหญ่กลางป่าแต่แปลกที่ว่าดินบริเวณโป่งนั้นมีสีแดงหมักสุกพวกพรานก็เลยเรียกขานกันว่าโป่งแดงหรือว่าเขาท่าโป่งแดงในที่สุดและเป๋เสือวิการต้องมุ่งหน้าไปทางนั้นแน่ๆเหตุผลเพราะว่ามีแหล่งน้ำอยู่ที่ตรงนั้นที่เดียวในรัศมี 3-4 กิโลทั้งหมดเริ่มต้นแกะรอยแล้วอย่างคนที่มีประสบการณ์โดยเฉพาะเชิดนั้นเคยแกะรอยเสือมาไม่ต่ำกว่า 8-9 ครั้งและก็ดับเสือมาแล้ว 4-5 ตัวเรียกว่าเป็นมือปราบเสือเลยทีเดียวลุงสมยังพออกพอใจอย่างมากที่มีเชิดมาด้วยอย่างคาดไม่ถึงส่วนคนที่เหลือนั้นก็พอวางใจได้ไม่ปอดแหกยกเว้นผู้ใหญ่ดำที่กลัวอย่างเดียวก็คือกลัวผีแกกลัวอย่างไม่มีเหตุผลดูไปก็น่าสงสารอยู่ทีเดียวเพราะว่าถ้ามีเสียงอะไรแปลกๆนิดหน่อยผู้ใหญ่ดำก็พร้อมแล้วที่จะเพ่นด้วยความกลัวแต่เดี๋ยวเที่ยวนี้นะถ้ามีอะไรแปลกๆผู้ใหญ่อย่าเพ่นนะไม่ได้นะมันอันตรายมากนะผู้ใหญ่เพราะว่าเรามาล่าเสือนะจะไปเพ่นมั่วๆไม่ได้เดี๋ยวเราจะช่วยไม่ทันลุงสมพูดอย่างเป็นการเป็นงานคนอื่นๆนั้นหัวเราะกันเกลียวจนผู้ใหญ่ดำชักฉุนเฮ้ยพี่สมก็พูดเกินไปฉันน่ะกลัวผีก็จริงแต่ว่าไม่ขนาดนั้นหรอกนะรับประกันว่าไม่ทำให้เสียนะพิธีของพี่น่ะไม่เสียแน่ๆว่าแต่ว่าอย่าทิ้งกันก็แค่นั้นนะก็อีกอย่างหนึ่งถ้าตกกลางคืนก็อย่าให้ฉันเดินหลังสุดแค่นี้แหละที่ขอเชื่อรัวรอกากแล้วก็บอกแทนทุกคนว่าได้เลยพี่ผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาหรอกเอาไว้อย่าเจอศพลุงโกรงก่อนก็แล้วกันนะแล้วทั้ง4 คนก็เดินคุยกันไปผ่านป่าทึบขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าเริ่มเข้าเขตป่าท่าโป่งแดงแล้วและหลังจากพักกินมื้อเที่ยงที่นำมาจากบ้านโดยป้าบัวเมียของลุงสมเป็นคนทำแกทำเตรียมไว้ให้คนละห่อใหญ่มันก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดแห้งคล้ายๆกับผัดไทยทุกคนก็ออกเดินทางต่อไปและจากจุดที่พักกินอาหารร่องรอยของเสือขาเป๋ก็เริ่มปรากฏให้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆการเดินทางของมันเหมือนไม่ระมัดระวังไม่เหมือนกับตอนที่เดินอยู่ใกล้กับหมู่บ้านซึ่งมันระวังตัวมากและแล้ว
บุญแถมก็เป็นคนเห็นศพของลุงโกลงเป็นคนแรกซึ่งมันอยู่ในดงสาบเสือที่เขาเข้าไปฉี่ศพนั้นถูกซ่อนพรางด้วยการสอดกัดเข้าใต้ขอนไม้แห้งใหญ่และเริ่มเปลี่ยนสภาพเป็นสีเขียวคล้ำขึ้นอืดสภาพร่างกายยังอยู่กันครบอวัยวะทุกๆอย่างครบครันแต่ว่าเนื้อส่วนโคนขาและก็หน้าท้องนั้นได้ขาดหายไปจนหมดสิ้นในตาของลุงโกลงได้เบิกตาหลนแต่มองมายังทุกคนอย่างคนที่เจ็บปวดทรมานก่อนที่จะตายอย่างที่สุดคอของแกหักพับหมุนได้รอบคงจะโดนแรงตบของไอ้เป๋และน้ำเหลืองจากทวารทั้ง9ได้เริ่มไหลออกมาแห้งบ้างเปียกบ้างและฝูงแมลงวันหัวเขียวก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนมันรวมฝูงตอมเป็นกลุ่มก้อนดำทะมึนเมื่อมองดูแล้วมันน่าสะแยงยิ่งกว่าศพของลุงโกลงซะอีกวันทั้งหมดได้ถอนหายใจอย่างหดหู่ลุงสมเอามือไปลูบเปลือกตาของลุงโกลงให้ปิดสนิทก่อนที่จะหันมาบอกกับทีมงานเราต้องทำห้างอย่างด่วนก่อนมืดนะเดี๋ยวช่วยกันไปตัดไผ่ริมดงโน่นไปกันหมดนี่ล่ะเราน่าจะทำห้างที่ต้นประดูลายข้างจอมปลวกนั่นทำเลลงตัวพอดีดีไหมล่ะผู้ใหญ่อ้าวผู้ใหญ่อยู่ไหนนี่อยู่นี่เสียงผู้ใหญ่ดำพูดเมื่อหันไปดูก็ปรากฏว่าตัวแกนั้นแอบอยู่ข้างหลังของบุญแถมพร้อมกับเอามือปิดปากปิดจมูกลุงสมสายหัวอย่างโมโหแต่ว่าไม่พูดอะไรออกมาจนเวลาตกข้าวเกือบ5 โมงเย็นห้างขนาด4 คนนั่งก่อเสร็จมันเสร็จอย่างมั่นคงและแข็งแรงบนต้นประดูโทนที่ขึ้นเดียวๆข้างศพลุงโกลงห่างอยู่แค่30 เมตรเห็นจะได้และตรงที่พบศพนั่นมันก็เป็นดงสาบเสือผสมกับหญ้าคาแล้วก็มีไม้ยืนต้นอยู่ปรายและที่ไอ้เป๋มันเอาศพไว้ที่นี่ก็คงเป็นเพราะว่ามันเป็นดงหญ้ารกมันก็คงจะคิดว่าคงจะบังสายตาจากสัตว์อื่นๆได้ดีทุกคนไม่มีใครได้กินข้าวมื้อเย็นเพราะว่าในเป้หลังของทุกคนมีขนมปังปอนที่ผู้ใหญ่เตรียมมาให้คนละ2 ถุงใหญ่เอาให้กินกับน้ำพริกเผาซึ่งมันก็อยู่ท้องดีพอๆกับกินข้าวนั่นแหละแต่ว่าทุกคนต่างก็กินรองท้องกันคนละนิดคนละหน่อยเพราะว่าเมื่อนึกถึงศพที่อยู่ใกล้ๆกันก็แทบจะกินข้าวไปไม่ลงโดยเฉพาะผู้ใหญ่ดำนั่นไม่ต้องพูดถึงแต่เวลาค่ำก็ได้เริ่มย่างกลายเข้ามาแล้วอย่างรวดเร็วลมร้อนยังคงปองมาเป็นละลอกต้นประดูสั่นกราวเป็นระยะเมื่อสายลมแรงได้พัดผ่านเหมือนว่ามันจะอุทธรว่าอยากจะได้น้ำจากฟ้าลงมารดมันบ้างผู้ใหญ่แต่จะทายหนักทายเบานะยังพอมีเวลานะคนอื่นๆด้วยแต่ว่าภายใน10 นาทีนะถ้าจากนั้นน่ะก็ลงห้างมาได้แล้วลุงสมบอกกับทุกคนแต่ผมว่าคงไม่มีแล้วมั้งลุงเรียบร้อยกันหมดแล้วน่ะเชิดตอบและเวลาก็ได้ล่วงเลยไปอย่างช้าๆในความรู้สึกของทุกคนโดยเฉพาะผู้ใหญ่ดำภาพของลุงโกลงที่ตาเบิกถลนนั้นได้ติดอยู่ในหัวของแกจนยากที่จะสลัดออกไปให้สนิทได้ลมได้พัดโชยมาจากดงสาบเสือตรงที่ศพลุงโกลงนอนตายอยู่ใต้ขอนลุงสมพูดเบาๆกับเชิดแล้วก็บุญแถมว่าลมน่ะพัดมาทางเรามันพัดมาพอดีนับว่าเป็นโชคของเราแต่ก็คงเป็นเคราะห์ของไอ้เป๋หาวเสือลำบากนั่นเดี๋ยวเรามาตกลงกันก่อนนะโว้ยข้าจะเป็นคนจัดการคนแรกนะพวกเอง2 คนคอยซ้ำผู้ใหญ่ด้วยนะคนที่ต้องคอยส่องไฟนะก็คือบุญแถมนะบุญแถมเองนะส่องให้ข้าเหมือนที่เคยทำครั้งก่อนนะตอนที่ไปนั่งห้างที่ป่าสแมดำนะได้ครับลุงสมขอให้มันมาเถอะรับรองผมจะส่องให้อย่างดีเลยมันมาแน่ๆข้ารับประกันเพราะว่าเสือน่ะ
มันเป็นสัตว์ที่หวงเหยื่อลุงสมตอบเบาๆพลางเหลียวมองไปรอบๆต้นประดู่ลายซึ่งยังไม่มีอะไรผิดสังเกตทุกคนนั่งหลังขดหลังแข็งกันต่อไปจนถึง4 ทุ่มผู้ใหญ่ดำก็ขอตัวนอนก่อนแกเมื่อยเต็มทนลุงสมก็เลยบอกให้คนอื่นๆนอนด้วยแกจะนั่งเฝ้าคนเดียวแล้วถ้ามีอะไรก็จะปลุกเองจนถึงราวเที่ยงคืนลุงสมก็ปลุกไอ้เชิดตื่นขึ้นมาเปลี่ยนแกบ้างแกบอกว่าราวตี 3ถ้าไม่มีอะไรก็ให้ปลุกแกขอนอนเอาแรงก่อนเชิดรับคำพลางตรวจดูความเรียบร้อยของปืนลูกซองแบบปั๊มของเขาหรือว่าลูกซอง5 นัดที่ได้มาจากลุงทองเพื่อนปราณอาวุโสอีกคนของเขายิ้มอย่างพอใจและมั่นใจในอานุภาพของมันที่ใช้มาอย่างยาวนานใช่แล้วปืนกระบอกนี้ก็ใช้มายาวนานและก็คุ้นมือเป็นอย่างยิ่งแล้วก็มีเสียงแกรกกรากเบาๆดังมาทางศพเชิดกลั้นหายใจแล้วก็ปรับสายตาให้ชินกับความมืดพลางเขม้นมองมายังจุดที่ศพของลุงโกลงนอนตะคุ่มอยู่เขาเห็นอะไรบางอย่างกำลังแทะกินศพอยู่ซากร่างของลุงโกลงไหวๆเพราะแรงกัดกระชากก็ถอนหายใจยาวพลางลดปืนในมือลงจะพวกตัวตะกรวดนั่นเองนึกว่าอะไรซะอีกเชิดนึกโมโหเจ้าสัตว์ชนิดนี้ที่เข้ามาทำลายสมาธิและกำลังคิดหาวิธีที่จะขับไล่มันไปแต่ทันใดนั่นเองเจ้าพวกตะกรวดที่กำลังแทะซากอยู่ไม่ต่ำกว่า3-4 ตัวจู่ๆมันก็แตกกระเจิงแล้วก็เพ่นพรวดเข้าดงหญ้าไกลๆเหมือนกับว่ามันตกใจอะไรบางอย่างและจากแสงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่เหนือดงสับเสือนั่นก็กลับมีกลิ่นสาบสามรุนแรงของสัตว์ชนิดหนึ่งมันได้ลอยมาเข้าแตะจมูกของเชิดโจนฉุนกึกพร้อมๆกับเจ้าของกลิ่นก็ได้เหยียบย่างกับมายืนอยู่ไม่ห่างจากซากของลุงโกลกนักใช่แล้วไอ้เป๋ห่าวเสือพิการตัวนั้นบัดนี้มันยืนคุมเชิงอย่างระแวดระวังไม่ผีผามตะกลุ่มตะกรามตามวิสัยของเสือที่มีความขี้ระแวงสูงมันเลี้ยวมองไปรอบๆจนแน่ใจแล้วจึงค่อยๆก้าวกระเพกมองเห็นได้ชัดมันตรงมายังซากของลุงโปร่งที่ขัดอยู่ใต้ขอนเชิดกัดฟันแน่นเพื่อระงับความตื่นเต้นที่มีบ้างแม้จะมีประสบการณ์มากมายปืนในมือของเขาถูกวาดขึ้นอย่างช้าๆและค่อยๆวางพาดที่ร้าวบางไพรพร้อมกับใช้มือซ้ายค่อยๆสะกิดลุงสมรู้สึกตัวและเมื่อแกลืมตาเห็นเชิดไม่พูดไม่จาและเพ่งมองไปด้านนอกแกก็รู้ทันทีโดยประสบการณ์แกค่อยๆยันกายขึ้นให้ช้าที่สุดนางก็เม่นมองไปยังพื้นล่างที่โดงสาบเสือแต่อะไรกันนั่นสิ่งที่ลุงสมเห็นนั่นมันต่างจากที่เชิดเห็นก็เพราะว่าแกมองเห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวว่าบนหลังของไอ้เป๋ห่าวเสือพิการนั่นมันกับมีหญิงชรานางหนึ่งซึ่งนั่งบังคับอยู่บนหลังของมันและหญิงชรานางนั้นบัดนี้ได้หันมามองทางห้างพร้อมกับสยายยิ้มอย่างน่าสยองขวัญยิ่งนักแต่แล้วนางก็เอามือไปตบที่คอของเจ้าเสือร้ายก่อนที่จะพูดอะไรบางอย่างกับมันพึมพำเจ้าเสือพิการที่ตอนนี้กำลังก้มลงกัดกระชากร่างของศพและเศษชิ้นเนื้อก็ยังคาอยู่ในปากของมันได้หันมามองขึ้นไปบนห้างและมันต้องเห็นแน่ๆแต่ยังขืนชักช้าอยู่แต่ลุงสมก็ตะคอกหนักๆที่เชิดซึ่งมีความพร้อมอยู่แล้วทันทีว่ายิงเลยเชิดยิงเดี๋ยวนี้สิ้นคำว่ายิงเจ้าเสือร้ายก็เพ่นกระโจนพรวดเข้ามาที่บนห้างในขณะที่กระสุนลูกโดดที่ใส่ลูกตะกั่วโตๆไว้เพียงลูกเดียวก็พุ่งทะยานออกไปพร้อมกันไอ้เป๋ร้องเสียงดังลั่นแต่ก็กลับมีเสียงร้องโอ้ยแทรกเข้ามาให้ลุงสมและเชิดได้ยินอย่างถนัดชัดเจนร่างของไอ้เป๋หล่นฟาดลงเบื้องหน้าห้างห่างจากต้นประดู่แค่5 เมตร
กระสุนลูกโดดพุ่งเจาะกระตรงบริเวณศอกคอมันยามเป็นความโชคดีของมนุษย์เพราะว่าเชิดนั้นได้เล็งยิงที่หน้าผากแต่ว่ากระสุนพลาดเป้าต่ำลงแต่ก็เป็นจุดตายอีกจุดหนึ่งเหมือนกันและกระสุนนัดนั้นก็ยังเป็นกระสุนลงอาคมซะด้วยไอ้เป๋จึงถึงการอวสานอย่างง่ายๆไม่ยืดเยื้อเสียงปืนได้ปลุกผู้ใหญ่ดำและก็บุญแถมให้ตื่นขึ้นมาอย่างตกใจพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรทั้งคู่ก็ร้องชัยโยเสียงชัยโยโห่หิวดังลั่นราวป่าลุงสมได้ถามกับเชิดว่าถามจริงเถอะวะเอ็งได้เห็นอย่างที่ข้าเห็นไหมวะเชิดเห็นอะไรเลยลุงอ้าวก็ตอนที่ไอ้เป๋หาวเข้างานน่ะเอ็งเห็นอะไรบ้างวะก็ไม่มีอะไรนี่ก็เห็นไอ้เป๋กำลังยืนจดจ้องจะเข้าหาเหยื่อและพอมันกินเหยื่อนะก็ดูมันแปลกๆและจู่ๆมันก็ทำท่าจะกระโจนขึ้นบนห้างและลุงก็บอกให้ฉันยิงก็แค่นั้นแหละเชิดบอกลุงสมก็เลยเล่าสิ่งที่แกได้เห็นทั้งหมดให้ฟังเล่นเอาผู้ใหญ่ดำถึงกับเหงื่อแตกเต็มหลังถึงว่าสิตอนมันร้องน่ะฉันได้ยินเหมือนเสียงของผู้หญิงร้องด้วยนะแต่นึกว่าหูฝาดเชิดรำพึงแต่พอฟ้าเปิดเมื่อทุกคนลงไปดูก็เห็นว่าไอ้เป๋นั่นสภาพของมันนั้นแก่ชราลงแล้วอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ถ้ามันยังไม่ตายตอนนี้อีก2-3 ปีมันก็คงจะไม่สามารถที่จะออกหาอาหารได้ไกลๆแล้วเพราะว่าหูตาคงจะฝ้าฟางซ้ำขาก็เป๋สีเหลืองตามตัวของมันนั้นซีดจางลงไปตามวัยมากและมันก็ผอมโซเหมือนกับอดอยากมานานโธ่เอ้ยไอ้เป๋ข้าน่ะไม่น่ายิงเองพิการเลยเมื่อ3 ปีก่อนมันทำให้เองหากินลำบากจนต้องออกล่าคนเป็นความผิดของข้าแท้ๆเดียวพอเห็นสภาพผายผอมของมันนะข้าก็เดาเหตุการณ์ได้หมดอย่าโทษตัวเองเลยพี่สมผู้ใหญ่ดำปลอบครั้งนั้นน่ะถ้ามายิงมันก็ต้องเข้าไปคาบสัตว์คาบคนเรื่อยๆแน่ละแต่ตอนนี้มันก็ตายได้สักทีเดี๋ยวเราจัดการศพลงโกลงก่อนข้าว่าตัดเอาเฉพาะเส้นผมของแกไปทำพิธีก็พอนะส่วนศพน่ะคงต้องเผาทีนี้ล่ะเพราะว่าเริ่มเน่าแล้วผู้ใหญ่ดำพูดแล้วพรามนำทั้งหมดตรงเข้าไปที่ศพแล้วก็นั่งลงคุกเข่าขอขมาเพื่อที่จะทำการเผาแล้วไอ้เป๋ล่ะผู้ใหญ่เชิดถามไอ้เป๋น่ะถ้าใครจะลอกหนังจะเอาอะไรของมันก็รีบเอาที่เหลือก็เผาไปพร้อมกับลุงโกลงนั่นแหละส่วนผมของลุงโกลงนะเราจะเอาไปทำพิธีที่วัดนะผู้ใหญ่พูดพรามสั่งบุญแถมแต่ตรงเข้าไปตัดปล่อยผมของผีลุงโกลงทุกคนเดินทางกลับโดยความหดหู่ที่ต้องเสียเพื่อนบ้านดีๆอย่างลุงโกลงไปอีกคนเพราะว่าลุงโกลงนั้นได้เข้ามาบุกเบิกที่ทางแห่งเขาท่าโป่งแดงพร้อมๆกับลุงสมและก็ผู้ใหญ่ดังนั้นแทนที่จะดีใจที่ได้จัดการกับเจ้าเป๋ได้แต่ว่าทุกคนก็ยังเศร้าส้อยอยู่ดีและทุกคนก็หารู้ไม่ว่าการที่ผู้ใหญ่ดำได้สั่งให้ตัดปล่อยผมของผีตายโหงอย่างลุงโกลกไปทำพิธีนั่นได้ชักนำวิญญาณร้ายของผีลุงโกลกที่โดนผีป่าครอบงำได้ลงไปสู่หมู่บ้านแล้วอย่างคาดไม่ถึงโอ้ข่าวเมื่อในความน่าสะพรึงอันกำลังจะเกิดขึ้นกับหมู่บ้านป่าแห่งนี้อีกครั้งแล้วรู้ว่านี่การตายของลุงโกลกเป็นแค่จุดเริ่มต้นมันเป็นจุดเริ่มต้นของความพลัดพรากและก็พินาศของหมู่บ้านป่าแห่งนี้หรือไม่มีใครอาจจะรู้ล่วงหน้าได้เลยเว้นเสียแต่ว่าอาจจะมีโชคดีและนำพาใครสักคนมาช่วยปัดเป่าเคราะห์กรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่นี้ซึ่งเราก็ไม่อาจจะยังรู้ได้เลยจบบริบูรณ์